นะครับเรามีให้ชิมกันก่อนซื้อนะครับฟักทองนะครับลายคนละลายเลยลูกเอาลายไหนอย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆมากมายนะครับหรือว่าจะเป็นด้านการทีวีเสื้อยืดเสื้อคอโปโลนะครับวันนี้จะเป็นสินค้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับทำไงครับพี่สอนนะลูกจากไม้ป่าแบบนี้นะไม้แบบนี้ที่สนใจในผลิตภัณฑ์ผ้าไหมทอมือนะครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ผ้าขาวม้าผ้าตัดเสื้อนะครับหรือว่าจะเป็นด้านสินค้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับพี่น้องพร้อมกันเดินหาไปเลือกดูก่อนได้ที่อาคารจำหน่ายผลิตภัณฑ์ใจเย็นนะลูกห้ามยกลูกค่อยดึงไปค่อยดึงไปลูกดึงไปเรื่อยๆเลยดึงไปเลยลูกช้าๆก็ได้ลูกไม่ต้องยกลูกแล้วพี่เก็บโอเคสวยงามจับนะครับสียังไม่แห้งเดี๋ยวเราแค่5 นาทีนะครับครับผมโอ้สวยจังเลยเจอกันกับอันไหนข้างล่างค่ะของเราสีน้ำตาลค่ะข้างล่างสีน้ำตาลขอบคุณค่ะโอ้สวยสำเร็จแล้วไหนภาพสกีหนูโอ้ชูหน่อยชูหน่อยเย้